ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาแชร์วิธีการที่ทำให้ผมเนี่ยสามารถกลายเป็นคนที่พูดได้เก่งมากขึ้นคือเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยเอาตามตรงนะครับผมเป็นคนที่สื่อสารได้ไม่ดีเลยถ้าใครไม่เชื่อนะสามารถกดไปดูที่คลิปตรงนี้ได้เลยครับเป็นคลิปพอดแคสต์ตัวแรกที่ผมทำกับทางช่อง The Library นะครับตอนนี้ที่ปัจจุบัน 600,000 กว่าซับแล้วซึ่งณตอนนั้นพูดตามตรงครับเวลาผมสื่อสารหรือเวลาผมพูดหรืออ่านคลิปเนี่ยมันเหมือนกับคนนั่งอ่านหนังสือเลยครับแล้วมันก็ค่อนข้างออกมาในแนวทางที่น่าเบื่อมากๆและนั่นก็เป็นจุดที่บอกชัดเลยว่าผมยังเป็นคนที่พูดไม่เก่งเท่าไหร่แต่ตัดมาที่ปัจจุบันนี้ครับผมเชื่อนะว่าตัวเองเนี่ยสามารถสื่อสารได้ดีขึ้นมากๆเมื่อเทียบกับเมื่อ2 ปีที่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยอยากจะเอาสิ่งที่ผมเรียนรู้ตลอดเวลา2 ปีที่ผ่านมาว่าผมใช้วิธีการยังไงทำให้ผมรู้สึกว่าผมสามารถสื่อสารได้เป็นธรรมชาติมากขึ้นทั้งกับคนจริงๆทั้งกับกล้องแล้วก็เวลาต้องพรีเซนต์งานหรือว่าพูดบนเวทีครับและสำหรับใครที่อยากจะเก่งเรื่องของการพูดหน้ากล้องเป็นพิเศษเนี่ยเดี๋ยวในช่วงท้ายคลิปครับผมมีอะไรพิเศษมาให้กับคนด้วยเพราะฉะนั้นลองดูคลิปนี้จนจบนะครับและถ้าหากมันเป็นประโยชน์มากๆเนี่ยสิ่งที่อยู่ท้ายคลิปจะเป็นประโยชน์มากกว่านี้อย่างแน่นอนครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะแบ่งออกมาเป็น2 ส่วนหลักๆนะอย่างแรกคือเรากำลังพูดคุยกับใครและผมได้แบ่งออกมาเป็น3 กลุ่มย่อยด้วยกันครับส่วนพาร์ทที่2เนี่ยผมจะพูดคุยถึงเรื่องของเฟรมเวิร์กที่ผมใช้ในการทำให้เราเห็นภาพเนื้อหาที่เราอยากจะพูดหรืออยากจะเล่าในหัวได้ชัดที่สุดทำให้เราเล่าได้แบบไม่ติดขัดครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่พาร์ทแรกกันเลยก็คือส่วนที่ว่าเรานั้นกำลังคุยกับใครกลุ่มย่อยแรกครับที่ผมอยากจะพูดถึงคือเวลาที่เราจะต้องพูดคุยกับเพื่อนๆหรือกลุ่มเพื่อนนั่นเองคือเอาจริงปะส่วนหนึ่งที่ผมสามารถคอนเฟิร์มทุกคนได้เลยนะคือจริงๆแล้วเราทุกคนล้วนมีความสามารถในการพูดเก่งได้คือถ้าหากเราอยู่กับกลุ่มคนที่เรารู้สึกสบายใจมากๆอ่ะณช่วงเวลานั้นเราคือคนที่พูดเก่งมากเราอาจจะแชร์เรื่องราวบางอย่างเม้ามอยบางอย่างแล้วเรารู้สึกไม่ติดขัดเลยเราไม่ได้กังวลด้วยว่าเฮ้ยเราเป็นคนเล่าเรื่องเก่งหรือเปล่าเราเป็นคนพูดเก่งไหมเราแค่เป็นไปตามธรรมชาติและสิ่งเนี้ยผมว่ามันเหมือนกันครับแต่เวลาที่เราเข้าไปพูดคุยกับกลุ่มเพื่อนอ่ะมันแค่บริบทต่างกันทำให้เราเลยรู้สึกว่าเรานั้นกลายเป็นคนพูดไม่เก่งแต่สาเหตุหลักๆนะเป็นเพราะว่าเราแค่ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรครับเทคนิคนึงที่ผมใช้แล้วกันถ้าหากเรากำลังโฟกัสเรื่องของการคุยกับกลุ่มเพื่อนเรากันเองเนี่ยหรือว่ากำลังเข้ากับกลุ่มสังคมใช่ไหมให้เราโฟกัสไปที่เพื่อนในกลุ่มที่ตั้งใจฟังเรามากที่สุดครับเพราะหนึ่งในความลับนึงนะที่ผมเรียนรู้เลยเวลาที่เรากำลังสื่อสารหรือเรากำลังพูดหรือเล่าเรื่องอะไรให้กับใครฟังเนี่ยปัจจัยหนึ่งในการเล่าเรื่องให้ดีหรือว่าพูดให้ดีเนี่ยพาร์ทส่วนใหญ่มันมาจากเราใช่ไหมแต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่น้อยเลยที่มาจากคนฟังด้วยเพราะต่อให้เราจะเป็นคนเล่าเรื่องเก่งขนาดไหนหรือพูดเก่งขนาดไหนนะถ้าหากเราพูดเรื่องบางอย่างที่เราสนใจมากๆให้กับคนที่เขาไม่สนใจฟังเรื่องเราเลยเนี่ยเชื่อเถอะครับยังไงเราก็ไม่สามารถเล่าเรื่องนั้นได้อันเนี้ยลองให้ไปทำเลยถ้ากิจกรรมเล็กๆที่ผมสามารถแชร์ได้นะลองชวนเพื่อนตัวเองมานั่งเนาะนั่งกัน2 คนแล้วก็บอกให้เขาลองก้มหน้าดูไม่ต้องจ้องตาเราเวลาฟังอะแค่ก้มหน้าแล้วเราลองพูดดูเราจะรู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยfeeling มันต่างว่ะถึงแม้ว่าเรื่องนั้นเราจะรู้สึกตื่นเต้นแล้วเราเล่ามาหลายรอบมากนะเราจะรู้สึกต่างอยู่ดีและยิ่งถ้าเกิดเราเล่าแล้วเพื่อนทำเป็นเมินเฉยมองไปทางโน้นทีทางนี้ทีหรือก้มเล่นโทรศัพท์ทีอ่ะมันมีความรู้สึกแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนเล่ามากๆซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นก็คือคนฟังครับมีอิทธิพลต่อการเล่าเรื่องหรือการพูดของเรามากๆเพราะฉะนั้นเลือกโฟกัสให้ถูกคนแล้วเมื่อนั้นการพูดของเรามันจะสมูทและราบรื่นมากขึ้นฮะกลุ่มย่อยที่2ก็คือเวลาที่เราจำเป็นจะต้องไปพรีเซนต์งานหรือว่าพูดต่อหน้าคนเยอะๆณช่วงเวลานี้เนี่ยเราจำเป็นต้องเลือกโฟกัสแค่คนเดียวเหมือนเดิมครับใช้หลักการเดิมเลยโฟกัสไปที่กลุ่มคนที่กำลังนั่งฟังเราอยู่ที่เขาสนใจเราจริงๆและเพ่งโฟกัสไปที่คนกลุ่มนั้นครับเพราะถ้าหากเราไปโฟกัสคนอื่นที่เขานั่งเมินเฉยเราเนี่ยมันจะได้รับผลที่ไม่ดีเหมือนเดิมอ่ะเราจะเริ่มไปไม่ถูกเพราะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ถูกตั้งใจฟังและเรื่องเล่าของเราหรือวิธีการพูดเราก็จะเริ่มติดขัดแล้วเราจะเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองและเมื่อนั้นแหละมันจะเริ่มไม่ราบรื่นแล้วเพราะฉะนั้นพยายามหาโฟกัสที่คนเดียวและเพ่งไปที่เขาทำให้เขารู้สึกเอนจอยได้มากที่สุดเพราะถ้าหากเราสามารถทำให้คนนั้นเอนจอยได้เราสามารถเล่นหรือชวนคุยเขาได้นะผมว่าบรรยากาศดีๆมันจะเริ่มกระจายออกไปหาคนรอบข้างในห้องหรือคนที่กำลังฟังมากขึ้นด้วยและกลุ่มย่อยอย่างที่3ครับก็คือเรื่องของการพูดหน้ากล้องอันนี้เรียกว่าจะโฟกัสมากๆสำหรับคนที่ทำคอนเทนต์เนาะหรือว่าต้องทำธุรกิจบางอย่างที่จะต้องมีการอัดคลิปตัวเองเพื่อเอาไปโปรโมทหรือว่าเอาไปพรีเซนต์ให้ใครดูสิ่งที่สำคัญนะครับที่ผมเรียนรู้มาคือเวลาที่เราพูดหน้ากล้องเนี่ยให้เราพูดเหมือนกับว่าเรากำลังสื่อสารกับคนคนเดียวครับสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมพลาดมากๆเนี่ยตั้งแต่ทำคอนเทนต์มานะ
คือเวลาที่ผมอัดคลิปอะผมพยายามคิดตลอดว่าผมกำลังคุยกับหลายคนมากๆเพราะเวลาเราโพสต์คลิปไปอะโอกาสที่คนจะเข้ามาเห็นคลิปเราเนี่ยมันเยอะมากๆเลยใช่ไหมมันสามารถขยับตั้งแต่เป็นพันหรือเป็นหมื่นหรือเป็นแสนวิวได้เลยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเพิ่งมาตกผลึกนะจากการฟังพอดแคสต์ของต่างประเทศอันนึงแล้วมันดีมากๆเขาบอกว่าเวลาที่เราทำคอนเทนต์หรือเวลาเราต้องพูดหน้ากล้องอะให้เราเปรียบเสมือนว่าเรากำลังพูดอยู่แค่กับคนคนเดียวเพราะเวลาที่ผู้ติดตามเราหรือว่าคนในโซเชียลเขานั่งถ่ายดูเขาเห็นแค่จากมุมมองของคนที่ว่าเรากำลังคุยกับเขาเพียงแค่คนเดียวนะเพราะฉะนั้นไอ้ความรู้สึกว่าเรากำลังคุยกับพันคนพร้อมกันเนี่ยมันเป็นแค่มุมมองจากฝั่งของคนถ่ายคลิปหรือคนโพสเท่านั้นแต่ในฝั่งของคนเสพหรือคนดูเขารู้สึกว่าเขาคือคนเดียวและประสบการณ์ของตัวคนเดียวที่โดนคนในหน้ากล้องกำลังสื่อสารโดยตรงกับเขาถ้าเราสามารถทำให้คำพูดของเรามันเหมือนกับการพูดกับคนคนหนึ่งได้มากเท่าไหร่มันเหมือนกับการพูดกับเพื่อนได้มากเท่าไหร่เนี่ยผมคิดว่านะวิธีการสื่อสารของเราหรือวิธีการพูดของเรามันจะราบรื่นมากขึ้นเท่านั้นแล้วเราจะรู้สึกเป็นตัวเองมากขึ้นด้วยเวลาพูดกับกล้องอีกเทคนิคนึงที่ผมชอบมากเลยของช่องต่างชาตินะเขาบอกว่าให้เราพูดเรากับว่าเรากำลังเฟซไทม์กับเพื่อนเราอยู่แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะมีความเกรงน้อยมากแล้วเราจะเริ่มพูดเก่งขึ้นด้วยเพราะตอนที่เราอยู่กับเพื่อนจริงๆกับเพื่อนสนิทเราเราสามารถพูดได้เปราะเลยใช่ไหมหลักการเดียวกันครับลองพูดกับคนสักคนที่คุณอยากจะสื่อสารด้วยแล้วเมื่อนั้นภาษากายทุกๆอย่างภาษาน้ำเสียงมันจะเริ่มเป็นธรรมชาติแล้วคุณจะเริ่มเหมือนมีเสน่ห์เวลาสื่อสารหน้ากล้องมากขึ้นแล้วก็มาถึงพาร์ทที่2ครับเป็นพาร์ทที่สำคัญที่สุดและเป็นสิ่งหนึ่งที่ถ้าหากทุกคนได้รับกลับไปนะดูจนจบพาร์ท2ผมเชื่อเลยครับว่าหลังจากนี้เวลาคุณเล่าเรื่องคุณจะสามารถเห็นภาพในหัวได้ชัดมากขึ้นแล้วคนจะอยากฟังคุณมากขึ้นด้วยเฟรมเวิร์กนี้ครับจะมีชื่อว่า HBO ชื่อเฟรมเวิร์กเหมือนรายการโทรทัศน์เลยผมตั้งใจทำให้ออกมาจับได้ง่ายๆเนาะเดี๋ยวเริ่มต้นที่ตัว H กันก่อนตัว H เนี่ยจะย่อมาจากคำว่า hook นั่นเอง hook หรือก็คือการดึงความสนใจของกลุ่มคนดูที่เรากำลังพูดถึงด้วยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนในชีวิตจริงกลุ่มตอนที่เราต้องพรีเซนต์ด้วยหรือว่ากลุ่มคนที่เรากำลังทำคอนเทนต์ให้เขาดูนั่นเองสิ่งสำคัญมากเลยนะว่าไม่ว่าเราจะพูดเนื้อหาดีขนาดไหนนะถ้าหากเราไม่สามารถจับหรือว่าดึงความสนใจคนดูได้ตั้งแต่แบบ5วินาทีแรกหรือว่าถ้าคลิปยาวหน่อยก็30วิแรกใช่ไหมมันยากมากที่เขาจะสนใจรายละเอียดเนื้อข้างในของเราและเพราะเหตุนั้นแหละครับเราเลยจำเป็นจะต้องทำให้ช่วงเวลาที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ยมันต้องน่าสนใจมากๆถ้าหากผมยกตัวอย่างสำหรับกรณีของคนที่จำเป็นจะต้องไปพูดพรีเซนต์งานแล้วกันคือมีครั้งหนึ่งครับที่ผมเคยไปพูดให้กับโรงเรียนหนึ่งที่ภูเก็ตเนาะแล้วคราวนี้ผมจะต้องไปพูดเรื่องของความมั่นใจในตัวเองใช่ไหมและแน่นอนคือเด็กส่วนใหญ่ที่เขาไปฟังเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้สนใจหัวข้อเรื่องนี้มากถูกต้องปะผมก็เลยต้องหาทางเหมือนดึงความสนใจของน้องๆให้แบบให้อยู่หมัดให้ได้เพื่อที่เขาจะคล้อยฟังตามผมตลอดเวลาที่ผมจะพรีเซนต์หลังจากนั้นอีกประมาณ45นาทีตอนนั้นเนี่ยผมใช้ฮุกนึงนะที่เรียกว่าดึงความสนใจของน้องๆเนี่ยให้มาสนใจผมให้ได้โดยเฉพาะกลุ่มแบบเด็กผู้ชายที่เขาจะค่อนข้างดื้อหน่อยๆผมก็เลยเปิดประเด็นด้วยคำที่ว่าพี่เนี่ยเรียนจบจากอังกฤษนะน้องอยากฟังเปล่าว่าพี่ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในคาสิโนและยังสามารถเรียนจบได้เกียรตินิยมอันดับ2จากอังกฤษได้ยังไงคือเชื่อปะหลังจากที่ผมเปิดด้วยประโยคนั้นน้องผู้ชายนี่คือแบบตาวาวเลยนะแล้วแบบบอกผมว่าอยากฟังแต่ตอนนั้นก็คือเป็นแค่เทคนิคที่ทำให้น้องมาสนใจฟังเรื่องของความมั่นใจมากกว่าใช่ไหมแล้วที่ฮามากๆก็คือพอจบแล้วน้องเขายังเดินมาถามต่อเลยว่าพี่เล่าช่วงเวลานั้นให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ เนี่ยจะอยากให้เห็นว่าถ้าหากเราสามารถเปิดฮุกมาได้ดีเราจะสามารถดึงความสนใจของคนดูไปได้และวิธีการทำฮุกต่างๆนะจริงๆมันมีหลากหลายวิธีมากและโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเราสามารถพูดในสิ่งที่เราทำให้คนดูรู้สึกว่าเขาอยากฟังเป็นเรื่องราวที่ทำให้คนดูรู้สึกว่าเขาอยากจะแคร์หรือถ้าเขาได้ยินแล้วคนดูจะได้รับประโยชน์นั่นแหละครับคือฮุกที่ดีหรืออาจจะเป็นการที่พูดถึงในสิ่งที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนหรืออาจจะเป็นการที่เราพูดในสิ่งที่ขัดแย้งกับความเชื่อของเขาอะไรที่มันทำให้เราสามารถเติมเต็มช่องว่างภายในใจเขาได้หรือภายในความคิดเขาได้นั่นแหละครับมันคือฮุกที่จะสามารถดึงดูดความสนใจของคนดูเราได้ครับส่วนถัดมาตัว B ก็คือเรื่องของ body เนี่ยหรือก็คือเนื้อหาส่วนหลักที่ใช้ในการสื่อสารเรื่องราวต่างๆที่เราอยากจะส่งต่อให้กับผู้ฟังนั่นเองไม่ว่าจะเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไรนะครับแล้วแต่ท็อปิกหัวข้อเราเลยแต่เวลาสื่อสารสิ่งหนึ่งที่ผมใช้เป็นหลักเลยนะตั้งแต่ทำพอดแคสต์ที่ The Library แล้วก็ทำมาตลอดจนถึงปัจจุบันนี้คือพยายามเล่าเรื่องให้เป็นหัวข้อครับหลายๆครั้งเวลาที่เราเล่าเรื่องแล้วมันมีหลายประเด็นมากแล้วเราไม่สามารถจับเชื่อมโยงกันได้มันจะรู้สึกมั่วมากๆแล้วคนฟังก็จะรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นครับผมเลยใช้หลักการคือเล่าเป็นหัวข้อเลยแบบ
เรียงออกมาเลย1 ถึง 10แล้วแต่ว่าเรามีหัวข้อเท่าไหร่นะ1 ถึง 3 1 ถึง 5ก็ได้แต่ที่สำคัญคือต้องเรียงไล่จาก1จุดไปอีก1จุดตามออเดอร์หรือว่าตามลำดับขั้นพอเป็นแบบนั้นแล้วครับคนฟังของเราจะรู้สึกไม่งงและสามารถเดินตามจุดที่เราพูดถึงเนี่ยได้ง่ายมากๆถ้าหากทุกคนดูคลิปนี้อยู่ผมก็จะเปิดมาตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมว่าคลิปนี้มี2ส่วนแล้วแต่ละส่วนผมก็แบ่งเป็นซอยย่อยของแต่ละอันผมก็จะพูดไปทีละสเต็ปทีละขั้นทำให้ทุกคนสามารถคล้อยตามเรื่องราวได้ง่ายมากขึ้นและมาถึงส่วนสุดท้ายครับตัว O ก็คือ outro นั่นเอง outro หรือว่าส่วนสุดท้ายที่เราจะพูดถึงคล้ายๆกับการสรุปว่าท้ายที่สุดแล้วเราอยากจะให้ผู้ฟังของเราครับได้รับอะไรกลับไปจากเนื้อหาหรือเรื่องเล่าที่เราแชร์มันคือจุดที่เหมือนกับถ้าหากเขาจำเรื่องต้นๆมาไม่ได้เลยอะไรคือสิ่งหนึ่งที่เราอยากให้เขาได้รับกลับไปไม่ว่าจะเป็นทุกเรื่องครับผมว่านะการทำคลิปเราก็จะต้องมีสรุปการที่เราพรีเซนต์เราก็ต้องมีสรุปเพื่อให้เขาเนี่ยได้รับ key takeaway แล้วเขาจำได้ส่วนนี้ผมว่ามันเป็นส่วนที่ไม่ได้ยากอะไรครับเราแค่ต้องหาจุดที่เป็น key point ที่สำคัญที่สุดในเนื้อหาที่เราจะเล่าและเอาตรงนั้นมาตบท้ายแล้วสิ่งที่ผมอยากจะเน้นนะแล้วผมว่าเชียร์มากๆด้วยพยายามจบด้วยคำพูดที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกครับหลายๆครั้งเวลาคนฟังเนี่ยเขาจะมักไม่ค่อยจำเนื้อหาหรอกแต่เขาจะสามารถจำความรู้สึกที่เราสามารถทิ้งไว้ให้กับเขาได้ผมเลยเป็นคนหนึ่งมากๆที่ชอบจบด้วย word หรือว่าคำที่มันเป็น feeling หรือว่าความรู้สึกแล้วนั่นแหละครับเวลาตอนท้ายคนจะรู้สึก feel good แล้วคนพูดอย่างผมเองก็จะรู้สึก feel good ด้วยเพราะฉะนั้นลองหาจุดที่คุณสามารถจบด้วยความรู้สึกได้ดูนะฮะและนั่นนะครับก็จะเป็นวิธีการที่เราสามารถกลายเป็นคนที่พูดหรือสื่อสารหรือเล่าเรื่องได้เก่งมากขึ้นมาถึงตรงนี้นะผมหวังว่าเนื้อหาที่ผมแชร์จะเป็นประโยชน์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะต้องตอบให้ได้ว่าเรากำลังพูดอยู่กับใครถ้าเป็นกลุ่มคนเยอะเลยที่เราพูดด้วยเลือกมาสัก1คนครับเพราะท้ายที่สุดแล้วผมเชื่อจริงๆว่าเราทุกคนนั้นมีความสามารถในการพูดหรือเล่าเรื่องเก่งมากๆนะถ้าหากเราอยู่กับคนที่ใกล้ชิดกับเราแล้วเราไม่กลัวการถูกตัดสินจากคนนั้นอย่างเพื่อนสนิทเรานั่นเองแล้วถ้าหากเราสามารถมองคนอื่นหรือว่าสามารถพูดกับกล้องหรือพูดต่อหน้าการพรีเซนต์งานให้เหมือนกับพูดกับเพื่อนได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบริบทด้วยนะถ้าหากต้อง professional มากก็ต้อง professional เนาะแต่ถ้าหากเราสามารถทำตัวสบายๆทำตัวชิลๆเหมือนเราคุยกับเพื่อนสนิทได้เมื่อนั้นครับเราจะเป็นตัวเองมากขึ้นและเมื่อเราเป็นตัวเองนะเราจะโคตรมีเสน่ห์เลยก็นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามฝึกมาสักพักนะผมเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่อยากให้ตัวเองในกล้องกับนอกกล้องเป็นเหมือนคนละคนกันแบบไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเลยอยากจะมาสเตอร์ทักษะนี้จริงๆถ้าหากใครมาเจอผมตัวจริงนะฮะก็สามารถบอกได้ว่าตัวผมกับในกล้องเนี่ยเหมือนกันมากขนาดไหนซึ่งคนในบ้านบอกว่าเริ่มเหมือนมากแล้วนะก็เลยรู้สึกว่าน่าจะมาถูกทางแล้วและก็มาถึงช่วงสุดท้ายที่ผมบอกไว้ตอนต้นเนาะว่าใครที่สนใจทำคอนเทนต์หรือทำคอนเทนต์อยู่แล้วอยากจะทำให้การสื่อสารหรือการเล่าเรื่องของคุณเนี่ยดีมากขึ้นและตั้งแต่ดูคลิปนี้มานะเป็นประโยชน์มากๆผมมีสิ่งหนึ่งที่จะทำให้การเล่าเรื่องของคุณเนี่ยดีขึ้นไปได้อีกก็สิ่งที่ผมอยากจะนำมาแชร์นะครับก็จะเป็นตัวคอร์สของผมเองที่ชื่อว่า The Value Creator Journey เนาะคอร์สนี้ถูกออกแบบดีไซน์มาเพื่อให้ตัววินในอดีตครับที่ไม่รู้วิธีการทำคอนเทนต์เลยและไม่รู้วิธีการเล่าเรื่องเลยเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วทำให้วินณตอนนั้นเนี่ยถ้าหากเขามีโอกาสเรียนนะเขาจะสามารถมาถึงจุดที่ผมอยู่ณปัจจุบันภายใน 2-3 เดือนได้เลยซึ่งผมรู้สึกว่ามันประหยัดเวลาและมันดีมากๆเพราะโลกทุกวันนี้สิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือเรื่องของเวลาเนาะก็เลยอยากจะมอบให้กับตัววินในวัยนั้นแต่ในเมื่อผมไม่สามารถให้ได้แล้วก็เลยถือว่าเป็นสิ่งที่ผมออกแบบมาให้กับทุกคนที่อยากจะเติบโตบนเส้นทางนี้เหมือนกันกับผมและกันเป็นแค่สิ่งที่ผมเรียนรู้และนำหน้าทุกคนมาเพียงแค่3 ก้าวแต่ถ้าเกิดผมสามารถยื่นให้ทุกคนได้3 ก้าวที่ผมเสียเวลา3 ปีทุกคนจะใช้เวลาเพียงแค่3 เดือนในการเดินหน้าและผมว่ามันคุ้มค่ามากๆโดยคอร์สนี้มันจะเจาะจงไปที่เรื่องของการคิดไอเดียคอนเทนต์หรือเรื่องของการเล่าเรื่องนะฮะโดยผมอยากจะให้โฟกัสส่วนท้ายเพราะการเล่าเรื่องเนี่ยมันสำคัญมากๆอย่างวันนี้ผมได้ cover ส่วนที่ว่าพูดเรื่องของวิธีการเล่าเรื่องยังไงให้เป็นออเดอร์และจำได้ง่ายใช่ไหม HBO แต่ในคอร์สเนี่ยผมจะเจาะอีก2แบบครับที่มันลงดีเทลมากกว่าเดิมแบบแรกเรียกว่า Hive Framework คือการเล่าที่สามารถส่งต่อ value และคุณค่าให้กับคนดูได้แบบมหาศาลเลยและแบบที่2ครับเรียกว่า HPIOS มันคือรูปแบบการเล่าเรื่องที่เล่าเรื่องเหมือนเป็นหนังเล่าเรื่องว่าหนังปกติเวลาที่หนังเขาเล่าเรื่องยังไงมันต้องเกิดอะไรขึ้นทำยังไงให้คนคล้อยตามเรื่องราวของเราและสนใจเพื่อฟังไปจนจบนั่นคือวิธีการเล่าเรื่องแบบหนังและแน่นอนครับถ้าหากทุกคนเรียนเนี่ยผมว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์เต็มที่เกี่ยวกับการพูดและการเล่าเรื่องของคุณได้อย่างแน่นอนและพิเศษมากๆครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะในเดือนนี้ผมจะรับเพียงแค่10 คนเท่านั้นมี10 คนเท่านั้นที่ถ้าหากใครซื้อนะครับหรือใครเรียนคอร์สนี้เนี่ยผมจะมีประกบ
เป็นการโคชชิ่งและคอนซัลทิงส่วนตัวให้ด้วยก็ถ้าหากใครสนใจนะครับก็สามารถกดสกรีนช็อตหน้านี้นะฮะและส่งไปใน Line Official ที่อยู่ในลิงก์ใต้ description ได้เลยแล้วเดี๋ยวทีมงานแอดมินของผมเนี่ยจะไปช่วยดูแลและตอบคำถามที่คุณกำลังสงสัยอยู่ได้ครับและสำหรับใครนะที่ดูมาถึงตรงนี้และอยากฟังเพิ่มอีกให้ลองดูคลิปนี้ครับเป็นคลิปบทเรียนที่ผมได้เรียนรู้ในปี 2024 เป็นปีของการวิ่งตามความฝันเลยก็สำหรับใครที่อยู่บนเส้นทางนี้เหมือนกันหรืออยากจะรู้ว่าเป็นยังไงก็ลองกดฟังที่คลิปนี้ได้เลยนะครับเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณได้อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ครับผมมีเรื่องมาแชร์เท่านี้แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ